สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูอาหารง่ายๆค่ะที่ไม่ว่าใครนะคะก็ทำได้นั่นคือเมนูปลาดุกฟูผัดพริกขิงนั่นเองค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะคะก็จะมีปลาดุกย่างค่ะถั่วฝักยาวหั่นท่อนน้ำเปล่าพริกแกงเผ็ดพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงค่ะน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและใบมะกรูดซอยค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อปลาดุกกันก่อนนะคะเราจะใช้แต่เนื้ออย่างเดียวนะคะเราจะไม่เอาส่วนหนังดึงหนังออกไปเลยค่ะต้องระวังก้างนะคะดึงก้างออกไปได้ต้องพยายามอย่าให้ติดส่วนหนังนะคะเพราะว่าพอเอาลงไปทอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะค่ะเดี๋ยวนั้นจะแกะให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเราแกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาตำค่ะเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อเนี่ยมันฟูขึ้นมานะคะเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะได้ฟูสวยงามนะคะตำเลยค่ะตำจนเนื้อละเอียดฟูขึ้นมาเลยนะคะในการทำให้ปลาดุกฟูนะคะอาจจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้มันขึ้นฟูมากขึ้นนะคะหรือถ้าสำหรับตามร้านนะคะเขาจะใช้ตัวปลาดุกฟูเนี่ยปลาดุกผสมกับแป้งขนมปังเพื่อให้ตัวเนื้อปลาฟูเข้าไปนะคะเป็นการลดต้นทุนของตามร้านนะคะแต่อันนี้เราทำทานเองเราใส่เนื้อปลาล้วนๆเลยโอเคค่ะพอเนื้อปลาฟูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อให้มันแห้งขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราตำเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทอดตัวปลาดุกฟูกันค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะไฟปานกลางไปถึงร้อนจัดนะคะเพราะถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยเอาลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้นฟูนะคะแล้วก็รอสักพักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเขี่ยให้มันเป็นวงๆนะคะรอให้ฟองมันหมดก่อนนะคะพอสีเริ่มเปลี่ยนนะคะเราก็จะช้อนขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะหลังจากที่เรารอให้ตัวปลาดุกฟูเสด็จน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มผัดตัวปลาดุกฟูผัดพริกขิงกันเลยนะคะหลังจากที่เราทอดปลาดุกฟูเสร็จแล้วเราก็จะมาผัดกันนะคะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็ผัดพริกแกงค่ะผัดจนพริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะพอเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ หมู
ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะถ้าตัวพริกแกงแห้งไปนะคะก็ใส่น้ำลงไปค่ะแล้วนะคะใส่ถั่วค่ะตามด้วยปลาดุกฟูที่เราทอดไว้ค่ะใส่ลงไปคลุกเลยค่ะให้ตัวพริกแกงนะคะเคลือบให้ทั่วตัวปลาดุกฟูค่ะนั้นใส่พริกชี้ฟ้าค่ะตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะผัดให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะคะเป็นเมนูที่ทานได้ง่ายๆนะคะรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะมีรสเผ็ดๆหวานๆมันๆนะคะอร่อยแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ